ไม่ได้เจอพี่แตนนานนะครับพูดเหมือนคลิปล่าสุดเลยพี่ ซึ่งก็เป็นปีแล้วนะครับพี่ครับก็เฉลี่ยประมาณสักปีละครั้งครับอัปเดตกันนิดนึงครับแต่ว่าบ้านของ Green Label เนี่ยฮะก็เป็นบ้านที่ทุกครั้งก็ฟีดแบ็กดีนะครับพี่โอ้ขอบคุณครับครับแล้วก็ครั้งนี้ก็มีโอกาสได้มาเจอพี่แตนครั้งนึงแต่ว่าสเกลบ้านที่เรามาในวันนี้เนี่ยก็จะใหญ่กว่าที่เราเคยถ่ายมานะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันมีรูปแบบการดีไซน์ที่แตกต่างด้วยเดี๋ยวเราจะค่อยๆให้ทุกคนได้เห็นกันให้พี่แตนเล่าถึงโจทย์แล้วก็ requirement ของเจ้าของก่อนครับครับจริงๆต้องบอกว่ามันขนาดมันอาจจะใหญ่ขึ้นนิดนึงแต่ว่าในความคิดในการออกแบบเนี่ยมันคงเหมือนเดิมทุกอย่างคือเอาผู้ใช้งานชีวิตของเขารวมถึงครอบครัวเป็นจุดศูนย์กลางในการออกแบบเราเอากิจกรรมเอาเขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่ได้เป็นวัตถุมาเป็นจุดโฟกัสคือถ้าเปรียบเทียบเหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันก็คือเราออกแบบที่ว่างในใจกันคือเรากำลังออกแบบการใช้ชีวิตที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันน่าจะเป็นยังไงให้เกิดถูกที่ถูกเวลาแล้วเกิดความสุนทรีที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าของบ้านซึ่งผมมองว่าอันนั้นคือ purpose จริงๆของบ้านอย่างบ้านหลังนี้คุณอาร์ตเนาะคุณยุ้ยแล้วก็น้องปั่นคือเจ้าของบ้านคุณอาร์ตเนี่ยเป็นลูกชายคนโตของครอบครัวซึ่งก็จะมีคนที่มาบ้านเยอะไม่ว่าจะเป็นญาติมาทำบุญกันนะครับในลักษณะของคนจีนเนาะก็จะมีเรื่องของการไหว้ต่างๆคุณอาร์ตให้โจทย์เลยว่าบ้านหลังนี้จะต้องรับแขกได้เยอะซึ่งก็เลยเป็นที่มาว่าไอ้โจทย์เนี้ยคำว่าเยอะเนี่ยเยอะนี่คือกี่คนพี่ก็คือในวงศาคณะญาติเขาสัก20ก็ล่าสุดตอนที่ทำบุญขึ้นบ้านเนี่ยประมาณ100 กว่าคนแล้วก็รับได้จริงๆพี่รับได้ซึ่งไอ้คำว่ารับได้เนี่ยมันไม่ใช่อยู่กันอย่างแออัดด้วยนะคือต้องอยู่แล้วรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดีอันนั้นเป็นโจทย์ที่ยากเนาะเพราะว่าทำยังไงให้บ้านเวลาที่ไม่มีคน100 คนแล้วมันก็ยังเป็นบ้านที่ยังใช้งานได้ปกติเราก็ออกแบบเรื่องของทิศทางลมโดยการใช้โปรแกรมในการซิมูเลชันนะครับตอนนี้เราออกแบบบ้านให้มันมีช่องลม2 แกนตอนนั้นที่มีคนมาบ้าน100 กว่าคนเนี่ยมีลมพัดมีการที่ภาวะน่าสบายเกิดขึ้นได้ครับเพราะเรารู้ช่วงเวลาเรารู้การใช้งานล่วงหน้านะครับทีนี้ก็จะมีเรื่องของการใช้งานที่มันเป็นบางครั้งบางคราวกับการใช้งานที่เป็นปัจจุบันของ everyday เนาะซึ่งการเอาครอบครัวมาเป็นตัวตั้งเนี่ยแปลว่าลูกจะเล่นยังไงภรรยาจะดูลูกยังไงเราจะให้ลูกที่เติบโตขึ้นมาในบ้านใช้เวลาได้เรียนรู้ได้เล่นได้ทำกิจกรรมในบ้านยังไงเรื่องพวกนี้ถูกคุยกันมาตั้งแต่ต้นมาเลยเป็นที่มาว่าบ้านนี้ไม่ได้โฟกัสที่การใช้งานภายในแต่เพียงอย่างเดียวมันจะต้องเอาภายในกึ่งภายในภายนอกมาคิดทั้งหมดlandscape interior ถือเป็นเรื่องเดียวกันกับงานสถาปัตย์ไปจนถึงเรื่องของการจัดวางเฟอร์นิเจอร์เรื่องของการเลือกสิ่งต่างๆเพราะว่าทางโอนเนอร์บอกว่าเขาชอบความเป็นส่วนตัวเขารักความเป็นส่วนตัวในขณะเดียวกันต้องการการระบายอากาศที่ดีซึ่งไอ้2 เรื่องนี้จริงๆมันคอนฟลิกต์กันในตัวเห็นไหมเพราะว่าเราอยากได้ความเป็นส่วนตัวเราต้องปิดม่านพอเราปิดม่านเสร็จก็ไม่มีลมแล้วการเปิดหน้าต่างโดยที่เปิดม่านมันก็จะมีทั้งความชื้นม่านฝุ่นเก็บฝุ่นต่างๆในเรื่องนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่มันต้องสืบเนื่องตั้งแต่การวางแปลนอาคารแมสอาคารในการบังร่มเงาให้กับบ้านไปจนถึงการเลือกอุปกรณ์ในการที่เปิดช่องลมได้ privacy แต่ว่าไม่เก็บฝุ่นโจทย์มันดูซับซ้อนมากเลยแล้วก็ต้องคำนึงถึงอย่างบ้านของ Green Label ที่พี่แตงเคยเล่ามันจะมีโหมดเปิดโหมดปิดใช่วันไหนมีฝุ่น PM จัดการยังไงด้วยนะพี่ใช่ครับคือโอนเนอร์เนี่ยมีประสบการณ์ในการทำบ้านมาแล้วก็เป็นบ้านของน้องชายเป็นบ้านของญาติโอนเนอร์บอกเลยว่าไม่อยากได้บ้านที่ต้องเปิดแอร์ตลอดเวลาทีนี้พอบ้านมันสเกลค่อนข้างใหญ่เนี่ยการทำให้ไม่เปิดแอร์ตลอดเวลาเนี่ยมันต้องเริ่มคิดตั้งแต่ต้นมันทำได้นะแต่ต้องใช้หลายหลักการเข้ามาคิดการทำยังไงให้ชายคามันบังแดดได้ตลอดเวลาทำยังไงให้ช่องลมมันเข้าแล้วในขณะเดียวกันมันยังได้ privacy อยู่นะได้ฟังเบื้องต้นก็รู้สึกว่ามันก็มีความยากแล้วก็มีความทับซ้อนในหลายๆส่วนเหมือนอยากได้ไปหมดหลายๆอย่างเลยนะพี่แต่เดี๋ยวเริ่มจากให้พี่แตนพาดูสเปซตรงกลางนี้ก่อนผมว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญแล้วก็จะบอกว่าเป็นเซมิเอาท์ดอร์ที่เป็นศูนย์กลางของบ้านเลยแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่ามันเป็นสเปซแบบไหนนะที่จะรองรับคนได้เป็นหลักร้อยได้นะครับเดี๋ยวเราลองเดินมาดูตรงนี้กันได้ครับ
เมื่อกี้พี่มีเกริ่นคร่าวๆว่าตัวบ้านนี้มันจะมีลักษณะเหมือนเป็นทางของช่องลมใช่ไหมพี่ซึ่งมันเป็น2แกนเลยฮะใช่ครับทำไมถึงเกิดการดีไซน์มาแบบนี้ซึ่งมันส่งผลต่อแปลนตำแหน่งของห้องแล้วก็รูปแบบของตัวบ้านด้วยนะครับจริงๆต้องเท้าความก่อนก็คือจริงๆเจ้าของบ้านเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเดือนละครั้งเนี่ยก็จะมีทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวที่เป็นครอบครัวคุณแม่พี่น้องนะครับเรามองแล้วว่าการทำพื้นที่ภายในให้มันใหญ่มันไม่ทำให้เกิด flexibility ในการเปลี่ยนกิจกรรมซึ่งไอ้คำว่ากิจกรรมที่เราพูดถึงเนี่ยเราค่อนข้างเน้นเพราะว่ากิจกรรมมันมีตั้งแต่กิจกรรม everyday ของเจ้าของบ้านกิจกรรม monthly ของทุกคนในครอบครัวแล้วกิจกรรมเรียกได้ว่าหลายเดือนครั้งที่จะต้องมีคนมาหลากหลายสิบซึ่งอันเนี้ยเราเลยมองว่าพื้นที่ที่เหมาะสมมันแทนที่จะเป็นห้องอเนกประสงค์มันควรจะเป็นบริเวณอเนกประสงค์เป็นกึ่งเซมิอินดอร์เอาท์ดอร์ซึ่งในเวลาปกติเนี่ยมันคือที่เล่นของทุกคนในครอบครัวครับไม่ร้อนแล้วมันเป็นช่องลมครับแล้วเวลาทุกคนมาทำกิจกรรมกันเนี่ยมันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ไม่สิ้นสุดสมมุติว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าเรามีสนามเด็กเล่นเนาะตรงเนี้ยอยู่ในทิศตะวันออกน้องๆจะวิ่งเล่นกันตอนเย็นทั้งหมดเนี้ยจะบังแดดให้สวนตรงนี้หมดเลยครับแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งเล่นตรงนี้ได้เป็นที่ทำกิจกรรมกันยามเย็นครับแต่ว่าคุณอาร์ตที่ชอบดื่มกาแฟตอนเช้าเนี่ยมันจะมี private court อยู่ตรงนู้นอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันจะเป็นบริเวณเงียบๆตอนเช้าๆนิ่งๆเอาไว้ดื่มกาแฟแล้วก็นั่งปล่อยใจไปนะครับแต่ทั้ง2คอร์ตเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นแกนของช่องลมอันนี้รับลมทิศใต้ครับช่องนี้จะรับลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่มันจะโฟลว์เข้ามานะครับซึ่ง2อันเนี้ยมันจะทำให้เกิดการระบายอากาศของบ้านทั้งส่วนเซมิอินดอร์เอาท์ดอร์ส่วนอินดอร์ทั้งชั้น1และชั้น2ครับคือจริงๆโจทย์ที่ยากของบ้านขนาดใหญ่เนี่ยคือเราต้องการโหมดปิดที่ติดแอร์แล้วไม่เปลืองในขณะเดียวกันมี privacy อันนี้คุยไปแล้วอันที่2ก็คือทำให้เกิดโหมดเปิดคือการระบายอากาศในเวลาที่มีคนอยู่ในบ้านแล้วอากาศมันไม่ร้อนครับอย่างวันเนี้ยอากาศแบบครึ้มๆฝนตกปรอยๆครับเราสามารถเลือกโหมดที่เป็นโหมดเปิดได้ในการทำให้เกิดเนี่ยมันต้องใช้ทั้งหลังคาที่กันแดดช่องลมที่อยู่ในจุดที่ลมเข้าและผนังที่มันสามารถจะ flexible การใช้งานเป็นห้องและการใช้งานแบบต่อเนื่องได้ซึ่งเดี๋ยวพอเข้าไปข้างในเนี่ยเราจะได้เห็นการใช้งานในแต่ละอันครับอย่างพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้มันคือพื้นที่ที่มันเป็น semi indoor outdoor จากสแปนประมาณ6 เมตรครึ่งหลังคามันเป็นหลังคาที่ยาวมากแต่ไอหลังคาที่ยาวมากเนี่ยมันทำให้เราการันตีได้ว่าข้างในเนี่ยมันจะร่มในขณะเดียวกันตรงนี้มันก็ร่มเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในคอร์ดนี้ทั้งหมดก็จะโดนอาคารส่วนนี้บังทั้งหมดตอนเย็นๆซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้เราต้องเอากิจกรรมมาคิดกับแมสของตัวอาคารครับมันคือการทำความเข้าใจก่อนแล้วค่อยออกแบบทีนี้เดี๋ยวให้พี่แตนพูดถึงแปลนคร่าวๆก่อนได้ไหมครับว่าในชั้น1เนี่ยมันแบ่งเป็นส่วนของอะไรบ้างครับจริงๆก็ตัวบ้านเนี่ยถ้ามองจากท็อปวิวเนี่ยมันจะเป็นรูปตัว H เนาะครับก็จะมีคอร์ดเล็กกับคอร์ดใหญ่แล้วก็ก้อนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นห้องนอนคุณแม่ซึ่งจะมีห้องนั่งเล่นของคุณแม่มีพันทรีเล็กๆของคุณแม่เรียกว่าเป็นพื้นที่เหมือนห้องสตูดิโอคุณแม่เลยนะครับมีแรมขึ้นมาด้วยใช่มีแรมรถเข็นครับแล้วก็ตัวเมนอาคารเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องโถงทางเข้าห้องกินข้าวห้องนั่งเล่นอันนี้จะเป็นส่วนที่ค่อนข้าง mixed use หน่อยก็คือพื้นที่ชั้น1เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายพูลวิลล่าเป็นส่วน party area แล้วก็มีเป็นคล้ายๆกับ private pool อยู่ด้านหลังเพราะว่าเจ้าของชอบความเป็นส่วนตัวนะสระว่ายน้ำมันจะไม่ใช่สระว่ายน้ำโชว์แล้วก็แดดร้อนอ่ะมันจะเป็นสระว่ายน้ำที่ร่มแล้วก็เอาไว้สำหรับกลุ่มคนที่มา enjoy เนาะตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นห้องเรียกได้ว่าเก็บของสะสมนั่งเล่นของ owner แล้วก็ห้องออกกำลังกายส่วนการใช้งานของห้องนอนหลักก็จะอยู่ข้างบนแล้วก็มี double space คอยเชื่อมโยงปฏิสัมพันธ์ซึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ owner ให้ตั้งแต่วันแรกเหมือนกันว่าเขาอยากจะมีความเชื่อมโยงว่าลูกทำอะไรพ่อแม่เห็นมีความเรียกได้ว่าไม่ต้องอยู่ด้วยกันแต่เห็นกันตลอดครับ ส่วนนี้บรรยากาศดีเลยนะพี่มีความเงียบสงบนะครับก็เป็นส่วนที่เซมิเอาท์ดอร์นะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของบ้านก็จะเป็นมุมสงบมีเสียงน้ำครับ
มีความร่มเพราะว่ามันอยู่ในด้านทิศที่มันเหมาะกับการนั่งเล่นตอนเช้าครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปก็คือเราพยายามที่จะแบบให้อินดอร์เอาท์ดอร์กิจกรรมต่างๆอย่างอันเนี้ยจะเป็นส่วนทำครัวของคุณภรรยาแต่ไม่ใช่ครัวไทยเพราะครัวไทยจะมีอีกอันนี้เป็นครัวเบเกอรี่ด้วยเป็นครัวเบเกอรี่ซึ่งก็จะเก็บอุปกรณ์ทำขนมเตาอบอุปกรณ์ต่างๆอย่างของคุณอาร์ตเนี่ยฮ็อบบี้ก็คือถ่ายรูปแล้วก็ล้างรูปทางคุณยุ้ยก็จะชอบทำขนมทำอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะครับแล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นบันไดของตัวบ้านก็จะเป็นเรื่องของทุกซีนอ่ะมันจะเห็นคอนเน็กชันระหว่างในบ้านนอกบ้านเอาท์ดอร์อินดอร์นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าคิดถึงสภาวะของอารมณ์และจิตใจในแต่ละช่วงเวลาคือเราพยายามทำให้ไม่ใช่ว่าแลนด์สเคปมันมีนัยยะเดียวอย่างอันเนี้ยมันคือสวนสงบอันนี้คือสวนแอคทีฟสมมติว่าเราอยากจะใช้เวลาในการอยู่กับตัวเองแต่ไม่อยากอยู่ในห้องมันก็ควรจะมีบรรยากาศที่มันสงบแต่ว่าคำว่าสงบไม่ได้แปลว่ามันต้องเป็นสวนเซนมันก็จะเป็นสวนที่เรารู้สึกว่าร่มรื่นได้แต่ว่าก็ยังเป็น low maintenance อยู่ที่พี่แตนบอกว่ามองจากแบรนด์บ้านเป็นตัว H นะครับมันก็เลยกลายว่ามันมีเหมือนคอร์ด2คอร์ดใช่ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่อยากถามพี่ก็เป็นเรื่องความชอบของเจ้าของบ้านครับเห็นรถตั้งแต่ทางเข้าที่จอดนะครับพอเราเดินเข้ามาในบ้านเราเห็นชิ้นงานศิลปะแล้วเมื่อกี้พี่ก็บอกด้วยว่าเจ้าของชอบถ่ายรูปถึงกับมีห้องที่ล้างฟรีในบ้านเลยใช่ครับก็เริ่มจะเห็นความชอบของเจ้าของบ้านซึ่งก็สะท้อนออกมาในงานตกแต่งหลายส่วนนะครับจุดที่เราต้องพูดถึงกันเพราะพี่แตนเองก็มีเล่าให้ผมฟังก่อนเลยก็คือส่วนของพื้นที่รับประทานอาหารเนี่ยพี่ก็จะเห็นว่าโต๊ะตรงกลางเนี่ยเป็นโต๊ะที่คุณแม่สั่งทำให้เลยแล้วก็ตอนแรกก็มีคุยกันหลังไมค์ด้วยว่าลักษณะของโต๊ะแบบนี้เนี่ยที่เป็นโต๊ะมุกโต๊ะกลมใช้คำว่าเป็นแบบเป็นเอเชียนลุคมีความจีนที่แบบว่าถ้าเป็นบางคนเองในการสร้างบ้านอาจจะต้องคุยกับสถาปนิกเยอะหน่อยนะพี่ว่าแบบเราจะมีเฟอร์นิเจอร์แบบนี้วางในบ้านแล้วมันจะไปกระทบงานของสถาปนิกคนนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างในมุมนี้ที่เราคุยกันพี่แตนก็มีมุมมองที่น่าสนใจที่มาแชร์ใช่คือถ้ามองในมุมมองของสถาปนิกเนาะสถาปนิกที่ทำบ้านโมเดิร์นอ่ะfirst instinct มันจะบอกว่าไม่เอาได้ไหมถูกไหมเพราะอยู่กลางบ้านเป็นแมสใหญ่ด้วยนะพี่ใช่แล้วมันเป็นอะไรที่มันแบบมีความเป็นเก่าสูงอ่ะนั่นคือมองในสายตาของนักออกแบบใช่ไหมแต่ถ้ามองในสายตาของมนุษย์คนหนึ่งอ่ะโต๊ะตัวนี้มันคือความรักและความปรารถนาดีของคุณแม่ที่ตั้งใจทำให้ไปเลือกลายที่เกี่ยวกับครอบครัวและคุณธรรมอะไรต่างๆมาวางอยู่บนโต๊ะลายนี่คือเป็นการแบบคัสตอมด้วยใช่คือไม่ใช่เดินไปแล้วไปเลือกคือคุณแม่เนี่ยไปเลือกลายแต่ละลายที่บรรจงอยู่ในแต่ละอันนะครับทีละลายคืออะไรแล้วให้เขาทำด้วยมือแล้วฝังมุกลงไปทีละชิ้นแล้วไม่ได้ทำในเมืองไทยด้วยทำมาจากเมืองจีนแล้วทางเจ้าของบ้านก็บอกเองว่าแบบเนี้ยคนที่ทำได้มันเหลือน้อยมากแล้วคือเจ้าของบ้านกับคุณแม่เนี่ยกินข้าวกันในบนโต๊ะนี้มาตั้งแต่เจ้าของบ้านจำความได้ครับคุณแม่ก็อยากจะให้วัฒนธรรมบรรยากาศเก่าๆมันยังคงอยู่ครับเราพยายามทำให้ทุกอย่างมันกลายมาตอบรับกับโต๊ะตัวนี้ซึ่งมันเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกที่มาในบ้านเลยนะเพราะคุณแม่รู้ว่าคุณลูกจะมีบ้านใหม่คุณแม่สั่งทำเลยบ้านยังไม่เสร็จโต๊ะทำไปพร้อมกับบ้านแล้วโต๊ะเสร็จก่อนบ้านโต๊ะมารอเลยใช่เราเองก็บอกว่าผมขอเปลี่ยนสีหน่อยครับคือตอนแรกมันจะเป็นไม้มงคลซึ่งมันจะออกแดงๆผมบอกว่าขอให้มันแบบน้ำตาลครับเพื่อจะให้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นมันไปด้วยกันได้ครับสุดท้ายทั้งผมเจ้าของบ้านagree กันตอนที่เราเข้ามาอยู่ว่าเราคิดไม่ผิดที่เราเลือกโต๊ะตัวนี้เจ้าของบอกว่าเวลาเขาทานข้าวเขารู้สึกดีครับซึ่งแววตาที่เจ้าของเล่าให้เราฟังอ่ะมันคือความรู้สึกที่แบบมันคือความสุขอ่ะเพราะว่าความรักของคนเป็นพ่อเป็นแม่มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่สามารถจับต้องเป็นรูปธรรมได้ไอ้โต๊ะตัวนี้มันคือหลักฐานของความรักที่แม่มีให้กับเราจริงนึกออกไหมคือมันเป็นรูปธรรมที่วางอยู่กลางบ้านคือถ้ามองในแง่ของความรู้สึกในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งผมว่ามันมีค่ามากกว่าของอื่นๆซึ่งเราไปเดินซื้อมามันสวยเข้ากับบ้านครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าผมรู้สึกแฮปปี้
กับทุกอย่างในบ้านหลังนี้เพราะว่ามันเป็นตัวตนของเจ้าของบ้านแล้วผมไปดูผมก็ยังอึ้งกับดีเทลของการฝังบุ๊กแล้วก็ดีเทลของการแกะสลักไอตัวใช่ไหมพี่ใช่ครับทั้งเก้าอี้ทั้งแบบขอบโต๊ะอะไรเงี้ยขาโต๊ะอะไรเงี้ยแล้วมันมีตัวเดียวในโลกใช่แม่ของเจ้าของบ้านเป็นคนไปเลือกมาจัดวางรอบโต๊ะเนี่ยให้ด้วยตัวเองครับแล้วลายที่พี่บอกก็คือมีความหมายเฉพาะด้วยใช่มันมีอะไรน่าภูมิใจไปกว่านี้ไงครับนี่ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกนะครับที่พี่แตนเล่าให้ฟังแต่ว่าเดี๋ยวบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีเฟอร์นิเจอร์อีกหลายชิ้นเลยซึ่งเราจะได้เห็นความอาร์ตแล้วก็ความคราฟต์ที่มีอยู่ในชิ้นงานนะครับจากตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องนั่งเล่นกันต่อครับครับนี่ก็คือส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับพี่แตนครับโอ้มีเครื่องเสียงอะไรจัดเต็มเลยนะครับเนี่ยห้องนี้ก็จะเชื่อมโยงกับห้องกินข้าวเมื่อกี้นะครับพี่ก็จะทำเป็นประตูที่สามารถเปิดออกแล้วก็จะปิดกั้นก็ได้นะครับใช่ก็คือแบ่งโซนได้แยกเปิดแอร์เฉพาะส่วนได้แล้วก็เวลาดูหนังฟังเพลงก็จะได้เป็นสัดส่วนหน่อยนะครับแล้วก็มีวิวที่มองไปเห็นเนี่ยสระว่ายน้ำด้านหลังนะครับใช่แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือเป็นห้องปาร์ตี้ที่เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับแล้วก็ฝั่งนี้จะมองไปเห็นมุมทำขนมของภรรยาใช่ใช่จริงห้องนี้เนี่ยคือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของสุนทรีอ่ะทางโอนเนอร์เองก็จะมีเครื่องเสียงอุปกรณ์การตกแต่งเราเป็นคนไกด์ไลน์แต่โอนเนอร์เป็นคนเลือกด้วยตัวเองแล้วก็น่าแปลกว่าอย่างโซฟาเนี่ยก็ made in Italy นะแต่ว่าดีไซเนอร์เนี่ยได้อินสปิเรชันมาจากซุ้มประตูของญี่ปุ่นเรื่องงานไม้ต่างๆซึ่งมันก็จะให้ความเป็น Oriental เป็นเอเชียครับซึ่งมันก็ทำให้มันเข้ากับมูดแอนโทนในภาพรวมของบ้านก็อยากให้มันเป็นห้องที่พอมันปิดแล้วได้พักผ่อนสายตาได้ใช้เวลากับสิ่งที่เจ้าของบ้านรักไซส์มันก็จะไม่ใหญ่ไม่โตเกินไปแต่ในวันที่มีแขกมาเยอะๆเนี่ยก็เปิดคอนเนคกันหมดเด็กๆก็วิ่งเล่นคนนึงก็นั่งคุยบางคนก็นอนบางคนก็ดูทีวีได้อยู่ครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่แตนพาไปที่ห้องปาร์ตี้นะครับซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่แยกตัวออกไปครับนี่คือเป็นห้องปาร์ตี้ใช่ไหมพี่จะเรียกว่าเป็นปาร์ตี้หรือพูลวิลล่าปาร์ตี้แอเรียครับอย่างที่คุยกันคือเจ้าของชอบความเป็นส่วนตัวแต่ก็มีแขกมาบ้านเยอะแล้วก็มีเรื่องของกิจกรรมของสระน้ำแล้วก็อยากให้ความรู้สึกมันดูพักผ่อนแต่ว่าจริงๆสระน้ำมันไม่ใช่วางไว้ตรงไหนแล้วมันได้ค่าเท่ากันนะมันต้องมีองค์ประกอบที่เหมาะสมเนาะตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอยากให้มันเกิดเป็น private pool villaที่มันเกิด private party การใช้งานต่างๆมันมีความเป็นสัดเป็นส่วนแล้วพอใช้งานกลางคืนทั้งหมดเนี้ยมันจะเป็นวิวแทนที่มันจะเป็นแค่ outdoor เฉยๆนะครับทีนี้ด้วยวัตถุประสงค์เดียวกันเนี่ยก็คือตัวอาคารเนี่ยมันถูกวางให้รับลมนะเหมือนกับอารมณ์พูลวิลล่าเนี่ยทิศใต้ทิศเหนือตรงนี้เป็นช่องลมคือทุกๆ space ในบ้านหลังเนี้ยถูกออกแบบมาเพื่อมีโหมดเปิดกับโหมดปิดตลอดแล้วก็จะเห็นว่าไอการใช้งานโหมดเปิดโดยยังได้ privacy จากคนข้างนอกอยู่คือการใช้อันนี้เรียกว่าเป็นตัว sunleaf shutter เนาะก็คือเป็นระแนงที่มันเปิดปิด privacy ได้ด้วยการโยกเราได้ privacy แต่ว่าเวลาเราเปิดหน้าต่างเนี่ยมันก็มีลมเข้าแต่ได้ privacy ซึ่งมันต่างกับงานม่านเพราะม่านเนี่ยถ้าเราให้ privacy มันก็จะโดนลมตีอยู่ดีครับอันนี้เปิดปิดอย่างนี้ได้นะครับซึ่งอันนี้แล้วก็เลื่อนได้ด้วยครับซึ่งจริงๆอันนี้ที่มาของมันเนี่ยก็จะมีเรื่องของฟังก์ชันหนึ่งอย่างละอีกอย่างหนึ่งจะเป็นที่มาในเรื่องของ mood and tone แล้วก็ธีมของ interior ครับซึ่งธีมของ interior เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบ Chinese Oriental ผสมกับ modern ครับที่มาจริงๆก็อย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นกันก็คือตัวโต๊ะมุกจุดนั้นคือจุดเริ่มต้นของ interior ทั้งหมดในบ้านหลังนี้ที่มันเป็น Oriental design แต่เราปรับสีของโต๊ะมุกให้มันเข้มขึ้นแล้วเราก็ปรับมูดแอนโทนทั้งหมดเนี่ย
เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นจุดนั้นแล้วสุดท้ายเราก็คิดว่ามันเป็นอินทีเรียที่เราแฮปปี้นะครับกลายมาเป็นว่าเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยแรงบันดาลใจเนี่ยมันมาจาก Chinese Oriental Owner มีความชอบแบบนี้คือการออกแบบอินทีเรียในห้องนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการใช้สีเขียวใช่ไหมครับพี่นิดเดียวก็จะมีผนังหินตรงนี้เนาะแล้วก็ของตกแต่งบางอย่างคือเรารู้สึกว่าสีไม้เข้มกับสีเขียวที่แบบเป็นเขียวแบบตุ่นๆไม่ได้เขียวจัดเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันแบบมีความระลึกไปถึง Oriental อะไรบางอย่างนะครับซึ่งจริงๆมันคือเก้าอี้ตัวนี้Ibra Chair ใช่ไหมครับโรเบร์โต ลัสโซโลนีเนี่ยเป็นออกแบบดีไซเนอร์เก้าอี้ตัวนี้เป็นดีไซเนอร์ในดวงใจผมเลยเนาะแล้วความรู้สึกแรกที่เราแบบได้ไปสัมผัสเก้าอี้เนาะมันเหมือนเราจับข้อมือคนรักมันอาจจะดูเวอร์นะแต่แบบมันเป็นออร์แกนิกฟอร์มอะไรที่มันเป็นออร์แกนิกฟอร์มแล้วมันเต็มไปด้วยฟังก์ชันแล้วมันจะต้องรับแรงด้วยใช่พอมันออกมาเป็นอย่างเงี้ยจริงๆเรารู้สึกว่าเรารู้สึกทัชบายการออกแบบครับพอสุดท้ายเราไปศึกษาในความคิดเขาบอกว่าเขาใช้คำว่า emotional design แต่ว่า emotional ที่มันมีฟังก์ชันครับผมก็รู้สึกชอบฟอร์มของมันตั้งแต่แรกนะพี่คือไม้มันก็ไม่ได้เป็นแบบในตัวเส้นผ่าศูนย์กลางมันก็ไม่ได้เป็นแท่งตรงๆทรงกระบอกมาเราจะเห็นว่ามันมีลักษณะเคิร์ฟของมันนะครับมีช่วงบางช่วงหนาแล้วก็มีลักษณะการบิดแกนซึ่งการต่อไม้เข้าไม้อะไรพวกนี้ก็คือทำได้เนียนเลยอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบของนี้คือไอ้ช่องว่างที่อยู่ตรงนี้นะพี่คือมันทำให้เก้าอี้มันดูเบามันดูไม่ดูทึบไม่ดูเทอะทะไม่ดูหนักอะไรเงี้ยคือหลักๆเนี่ยคือการดีไซน์ดูจับแล้วลากครับเคยเห็นเก้าอี้ที่มันไม่มีตรงนี้ใช่ไหมมันจะต้องอย่างนี้ออกมาครับและไอตัวที่มันขึ้นมาเนี่ยถ้ามันไม่มีตรงเนี้ยเวลาหลังไปหลังเรามันจะจบแค่ตรงนี้ใช่ไหมคือตัวซัพพอร์ตก็เป็นเรื่องของ ergonomic ที่คิดมาในระดับที่มันรองรับพอดีใช่แล้วไอองศาของการเพ่ไม้ความแบนของส่วนเนี้ยไอส่วนนี้มันไม่แบนแล้วนะมันค่อยมาแบนตรงนี้แล้วมันก็กลับไปอย่างนี้คือภายนอกดูซอฟต์ดูนุ่มนวลแต่ในแง่การใช้งานก็แข็งแรงแล้วก็รองรับได้คือจริงๆคือเหมือนกับผมชอบยกตัวอย่างนะงานแบบนี้มันเหมือนงานประติมากรรมที่มันมีฟังก์ชันครับอย่างเงี้ยโต๊ะเราบอกเขาว่าบ้านของคุณอาร์ตควรจะต้อง flexible เขาไปเรียก Rolf Benz ที่มันขยายตัวได้เวลาคนน้อยโต๊ะมันเล็กคนมาเยอะขยับขึ้นมาได้เอาเก้าอี้มาเสริมได้ครับลายเนี่ยโมเดิร์นแต่พอมาอยู่กันแล้วความรู้สึกมันดูมีความแบบเก่ากับใหม่ผสมกันแล้วมันดูแบบแฮปปี้มากครับให้พี่แตนพูดถึงชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งได้ไหมฮะเป็นตู้ที่ตอนเดินเข้ามาก็รู้สึกสะดุดตาอันนี้ก็เป็นเรื่องของเจ้าของอีกเหมือนกันคือเจ้าของไปดูก็ที่เดียวกันนี่แหละก็คือมันเป็นห้องปาร์ตี้เนาะก็จะมีที่เก็บแบรนดี้นิดนึงเนาะเปิดออกมาแล้วก็หยิบมาชงอารมณ์เหมือนแบบแนวสไตล์หนังฝรั่งเนาะก็บอกทางโอนเนอร์ว่าอยากได้ชิ้นที่มันอยู่ใต้บันไดอันเนี้ยมันให้ความรู้สึกที่มันดูแบบไม่บอกสัญชาติอ่ะแต่พอลงไปลึกๆจะพบว่าดีไซเนอร์เป็นคนเอเชียเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ต่างๆในเนี้ยเป็นแบรนด์ยุโรปหมดแต่หลายๆครั้งอินสปิเรชันที่มันมาเป็นชิ้นเฟอร์นิเจอร์มาจากเอเชียและอันเนี้ยโอนเนอร์ไปเลือกมาเองมันแสดงความเป็นตัวตนมันแสดงความเป็นเขาเรียกรสนิยมแล้วเราเป็นคนที่ชอบ Art and Craft เราจะบอกกับคนที่เข้าใจเหมือนกับที่เราเข้าใจว่าของบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างมาง่ายๆมันผ่านความคิดมันผ่าน craftsmanship ที่มันน้อยคนที่ทำได้ในโลกใช่ไหมจริงๆมันเหมือนกับการให้คุณค่าในเชิงศิลปะมันอยู่ที่ว่าเราเลือกในสิ่งที่เราชอบแล้วมันให้คุณค่าในเชิงจิตใจแล้วมันอยู่กับเราได้นานแค่ไหนผมมองว่าเรื่องที่สำคัญครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเฟอร์นิเจอร์ที่เราพูดถึงนี่ก็จะเป็นแบรนด์ Giorgetti นะครับแล้วก็อยู่ภายใต้ Euro Creation นะครับซึ่งเดี๋ยวจะใส่รายละเอียดสำหรับการ contact ไว้ที่ description ใต้คลิปนะครับแบริกนะพี่และอื่นมีของเล่นยุค 90 ครับ แล้วก็ของสะสมมุมนี้นอกจากเป็นของสะสมแล้วใช่ไหมพี่อย่างโต๊ะตัวนี้ก็คือที่พี่ดีไซน์มาก็คือเป็นแบบจะทำงานก็ได้นั่งชิลอะไรอย่างนี้ก็ได้จริงๆมีอยู่ประมาณ2ฟังก์ชันหลักๆมันคือส่วนต่อขยายมาจากข้างล่างอันนี้คือฟังก์ชันที่1เนาะเวลามีแขกมาบางกลุ่มอาจจะนั่งดูทีวีบางกลุ่มทานของว่างบางกลุ่มอยากจะแบบนั่งเมาส์มอยเล่นบอร์ดเกมบอร์ดเกมด้านบนซึ่งตัวตู้พวกนี้จะเป็นตู้ใส่พวกบอร์ดเกมครับซึ่งพอเราดูเราจะเห็นว่า
สเปซของบ้านหลังเนี้ยไม่ว่าจะอยู่ในห้องไหนเนี่ยมันเห็นบรรยากาศของที่เหลือซึ่งนั่นหมายความว่าในวันที่มีญาติมาทำกิจกรรมกันอินดอร์เด็กๆวิ่งอยู่ข้างนอกมีพี่เลี้ยงคอยดูเราสามารถเห็นได้ตรงนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นห้องนอนใหญ่ที่มองมาตรงนี้แล้วเห็นซึ่งอันนี้คือสิ่งที่โอนเนอร์เองอยากให้มีแล้วเราเองก็มันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าบ้านสำหรับครอบครัวมันก็ดีครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่ฟิตเนสออกกำลังกายได้ด้วยใช่ไหมครับใช่แล้วก็จะเห็นว่าก็ยังคงมีส่วนของหน้าต่างที่เปิดให้มันระบายอากาศได้นะพี่ใช่แล้วพี่ก็มีการดีไซน์ระแนงตัวนี้เป็นแบบตัว L ด้วยตรงนี้จริงๆมันเป็นฝั่งหน้าบ้านหมายถึงทางเข้าโครงการเข้ามาใช่ไหมพี่ครับใช่แล้วก็อาจจะมีบ้านในอนาคตที่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้จริงๆมันเป็นทิศใต้ครับนะครับคือฝั่งนี้เป็นทิศเหนือแดดทิศเหนือเนี่ยหลังคาไม่ต้องไกลมากเอาอยู่แต่ทิศใต้เนี่ยด้วยความที่เพื่อนบ้านไม่มีอะไรมาช่วยบังเลยครับมันต้องรับด้วยตัวเองก้อนบนเนี่ยจะคอยกันให้ก้อนล่างแต่ก้อนบนเนี่ยด้วยความที่หลังคาทางด้านทิศใต้เนี่ยถ้าจะเอากันแดดจริงๆมันยื่นไป 6-7 เมตรมันถึงจะกันได้หมดนะครับก็ไม่เวิร์กก็ต้องมีหักลงมาเป็นระแนงแต่พอหักลงมามันก็ช่วยเรื่อง privacy ด้วยช่วยเรื่องการความร้อนด้วยแล้วก็ไม่กันลมเพราะตอนนี้คือเราใช้โหมดปิดอยู่ฝนตกอยู่ข้างนอกแต่พอมันเป็นโหมดเปิดเนี่ยเราสามารถระบายอากาศทางธรรมชาติได้แล้วก็จากตรงนี้นี่นะครับก็จะมีประตู1บานเราจะเดินเชื่อมต่อไปยังเรียกว่าเป็นส่วนหลักของบ้านแล้วกันนะพี่แล้วก็จะไปยังส่วนชั้น2ส่วนห้องนอนแล้วก็ family room ด้วยใช่เดี๋ยวให้พี่แตนพาไปดูนะครับได้ครับก็เข้ามาใน Family Area นะครับพี่แตนครับเมื่อกี้ตอนเดินมาเราจะเห็นว่าข้างๆกันเนี่ยฝั่งนี้ที่เป็นบริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีเป็นบันไดหลักจากชั้น1ขึ้นมาชั้น2นะครับก็เป็นส่วนของโถงบันไดเลยซึ่งจริงๆแล้วบ้านกรีนเวลที่เคยไปดูมาพี่แตนจะมีบางหลังที่ก็จะดีไซน์ให้บันไดเนี่ยอยู่ส่วนกลางบ้านเลยที่เป็นดับเบิลวอลลุ่มเลยซึ่งเป็นไอเดียที่ผมชอบนะพี่ก็จะบอกว่ามันเป็น circulation เป็นทางสัญจรที่ทำให้สมาชิกในบ้านได้เจอกันอยากจะเข้าออกหรือกลับมาที่บ้านเลยครับอย่างนี้เองก็อาจจะมีการขยับบันไดหลบไปนิดนึงแต่ก็ยังรู้สึกว่าพื้นที่ตรงกลางนี่มันก็เป็นคอริดอร์ที่มองเห็นกันแล้วก็ยังคงเรื่องของการเชื่อมโยงกันได้ดีคือจริงๆต้องบอกว่ามันต่างกันที่รูปแบบแต่หลักการเหมือนกันคือตรงที่ว่าตอนนี้บ้านหลังเนี้ยมันมีเชื่องของคนเยอะในวันที่มันจำเป็นต้องมีคนเนาะในการเอาบันไดมาพาดตรงเนี้ยมันขวาง circulation ของการ flow ระหว่าง semi outdoor indoor แล้วก็ semi outdoor และ outdoor ตรงนี้ครับเราต้องเดินอ้อมบันไดและอีกอย่างหนึ่งคือพอคนเยอะบันไดมันควรจะอยู่ในส่วนที่มันมิดชิดนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ใครๆก็อยากจะเดินขึ้นบันไดขึ้นไปส่วน private เพราะว่าเรามีทั้งเพื่อนมีทั้งญาติแต่หลักการเหมือนเดิมคืออะไรคือบันไดขึ้นมาเนี่ยจะมาเจอ family area ก่อนเราดูในวันที่สมมุติว่าพ่อแม่ลูกกลับบ้านไม่พร้อมกันอยู่ในชุดนอนและกำลังจะเข้านอนแต่ลูกยังไม่กลับจากโรงเรียนใช่ไหมอาจจะเรียนมหาลัยเราก็นั่งดูทีวีรอตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะข้างล่างปิดไฟกันหมดแล้วอาจจะ2-3 ทุ่มลูกขึ้นบันไดมาก็อ้าวกลับมาแล้วเหรอเป็นไงบ้างถูกไหมคือเราอยากให้มันเกิดแบบนี้อยู่นะครับทีนี้อย่างส่วนของโถงบันไดเนี่ยที่พี่แตนทำเป็นบานเกรดเองพี่แตนก็มีบอกผมหลังไมค์ว่าก็เป็นส่วนที่เป็นทางเดินของลมเหมือนกันจริงๆแล้วในการคิดเรื่องนี้เราก็คุยกันหลายคลิปแล้วก็ยังอยากจะให้พี่แตนได้แบบเล่าคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแบบเรื่องของขนาดช่องเปิดรูปแบบของช่องเปิดหรือตำแหน่งของมันที่แบบลมจากตรงไหนนะที่มันจะเข้าออกยังไงเลยครับจริงๆอย่างบ้านหลังนี้เราทำซิมูเลชันเรื่องลมแล้วก็เรื่องแดดก่อนที่จะดีไซน์รอบหนึ่งดีไซน์เสร็จอีกรอบหนึ่งเพื่อพิสูจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเวิร์กไหม strategy บางอย่างเนี่ยมันเหมือนกับมันคิดทีละส่วนนะแต่จริงๆแล้วมันคิดไปพร้อมๆกันแล้วมันออกมาอย่างเช่นสวนที่เราบอกว่าเป็น good view chord กับ active chord เนี่ยหน้าที่หลักของมันนอกเหนือจากการใช้ฟังก์ชันเนี่ยมันคือการคูลดาวน์ลมที่เข้าด้วยยังเคยมีลูกค้าบางบ้านถามว่าแล้วตอบได้ไหมว่าลมที่เข้าเนี่ยมันอยู่ได้สบายจริงๆผมบอกว่า
แล้วแต่ปัจจัยเรามีปัจจัยให้คูลดาวน์ไหมครับเรามีต้นไม้ไหมเพื่อนบ้านเป็นยังไงช่องลมโอเคไหมถ้าทุกอย่างปัจจัยมีอยู่พร้อมผมว่าน่าสบายทำได้ง่ายมากไม่ยากแต่ถ้าปัจจัยมันไม่เอื้อเราก็บอกตามตรงว่ามันทำได้ยากเช่นเราสร้างบ้านเต็มที่เลยนะครับมีช่องลมเข้าจริงอ่ะแต่มันคือลมที่ผ่านถนนคอนกรีตมามันก็ร้อนใช่ไหมแต่ถ้าเรามีต้นไม้ใหญ่มีพื้นที่ที่แบบโอ้โหมีเป็นสัก10-20 เมตรแล้วแบบมีความชื้นมีร่มแล้วลมมันคูลดาวน์มาแล้วที่สำคัญลมมันมาจากทิศที่มันเป็นแบบเขียวๆอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะผมว่าเป็นไปได้แต่ปัญหาที่เราพบบ่อยจริงๆก็คือมีคนบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้มัน PM เยอะนะคุณยังเปิดบ้านรับลมอยู่หรือนี่มีคนเคยคอมเมนต์ใช่ผมก็ถามกลับไปว่าแล้วถ้าสมมุติว่าตอนนี้ไม่มีพระจันทร์คุณก็ไม่คิดว่าจะชื่นชมความสวยงามของพระจันทร์เลยเหรอของบางอย่างมันมีมามันมีไปแต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องปฏิเสธทั้งหมดของมันใช่ไหมคือช่วงไหนไม่มี PM.5 ก็ใช้ชีวิตอย่างปกติช่วงที่มีก็ปิดหน้าต่างเปิดแอร์เปิดเครื่องกรองอากาศซึ่งผมมองว่าทุกวันนี้คนเราต้องเข้าใจว่าเราต้องปรับตัวนอกเหนือจากการเปิดรับลมแล้วอ่ะมันมีเรื่องของเสียงเรื่องของบรรยากาศเรื่องของกลิ่นเรื่องของปฏิสัมพันธ์เรื่องของความรู้สึกที่เรามักจะพูดกันแล้วอาจจะเข้าใจได้ยากคือคำว่า well-being คือความรู้สึกที่เราแฮปปี้อยู่กับปัจจุบันเรามีสมาธิเรามีสภาพอารมณ์ที่ดีมันเหมือนกับว่าทำไมเราถึงเลือกไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ปฏิบัติธรรมทั้งที่คุณปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ได้เรากำลังบอกว่าสถาปัตยกรรมไม่มีผลกับสภาพจิตใจเลยเหรอมันมีเพียงแต่ว่าเราแคร์ตรงนั้นแค่ไหนเราเป็นสถาปนิกที่ดูเรื่อง sustainable and well-being แล้วที่มากไปกว่านั้นเนี่ยคือเรื่องของความรู้สึกใช่ไหมก็คือเรื่องของ mindfulness ซึ่งเรื่องพวกนี้จริงๆคนจะเริ่มมากขึ้นละก็จะกลับไปเรื่องเมื่อกี้ที่เราคุยกันศิลปะมันเป็นเรื่องของจิตใจมันเป็นเรื่องของความรู้สึกอ่ะซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มีคุณค่าที่สุดในโลกเราเสียเงินนับค่าไม่ได้เพื่อความพึงพอใจเลยมันคือ state of mind มันคือความรู้สึกณขณะหนึ่งแล้ว state of mind เนี่ยสำคัญกับการเลี้ยงดูคนการใช้ชีวิตกับคนคนจะทะเลาะกันมากขึ้นสถาปัตยกรรมมีส่วนไหมมีเราใช้เวลากับลูกได้มากขึ้นสถาปัตยกรรมมีส่วนไหมมีเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเรื่องพวกนี้มาเป็น priority หลักๆมันก็ทำให้เกิด state of mind บางอย่างได้เราเป็นบริษัทที่สนใจเรื่องพวกนี้มากไปกว่าการออกแบบเพื่อความสวยงามถ่ายรูปสวยบรรยากาศสวยเรามองว่าสวยงามต้องมีแต่ถ้าเทียบกันระหว่างความดีความงามความจริงความดีควรจะมาก่อนความจริงควรจะตามมาแล้วค่อยเป็นความงามเพราะถ้าเราเรียงลำดับกันผิดเนี่ยเราจะเอาความงามมาก่อนแล้วไม่ยอมรับความจริงไอ้ความจริงที่ว่าลูกเราจะต้องเล่นเราจะต้องมีการเติบโตเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกแต่มันก็จะมีบางคนที่เรียงลำดับก้อนใหม่ได้เพราะว่าฉันอยู่คนเดียวฉันรักความงามฉันไม่จำเป็นจะต้องอยู่กับความจริงอันนั้นแล้วแต่ถูกไหมแต่ถ้าเรามีชีวิตที่ยอมรับในเรื่อง3เรื่องนี้แล้วเราเรียงมันตาม priority ของเราได้เมื่อไหร่เราก็จะได้บ้านที่ตอบรับกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นเท่านั้นครับ